สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่บางคนอาจจะแอบกังวลนิดๆแต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเราจะทำให้มันเบาๆสบายๆเหมือนนั่งจิบชาคุยกับเพื่อน คลิปนี้ชื่อว่านี่ในวัยเกษียณจัดการยังไงให้สบายใจ ใช่แล้วค่ะเรื่องนี้เนี่ย บางคนเกษียณแล้วก็ยังมีติดตัวอยู่บ้าง จะผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือบัตรเครดิตที่เพิ่งรูดไปซื้อของลดราคา แต่ไม่ต้องเครียดไปนะคะเพราะวันนี้เรามี5วิธีง่ายๆที่จะช่วยให้คุณจัดการหนี้ได้แบบชิลๆไม่ปวดหัว แถมยังมีตัวอย่างจากเพื่อนๆวัยเกษียณที่เขาทำได้จริงมาฝากด้วย คลิปนี้จะยาวสักหน่อย เราจะคุยกันแบบละเอียดค่อยๆไปทีละขั้น ไม่รีบร้อนถ้าคุณพร้อมแล้ว หยิบกาแฟหรือชามานั่งด้วยกัน แล้วไปเริ่มกันเลยค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาฝากเรื่อยๆค่ะ มาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยค่ะ รู้จักหนี้ตัวเองก่อน ฟังดูง่ายเนาะ แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยลองนั่งดูจริงๆว่ามีหนี้เท่าไหร่กันแน่ ไม่ต้องกลัวค่ะ มันเหมือนเช็คกระเป๋าว่ามีอะไรบ้าง ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ตัวอย่างแรก ป้าสมใจวัย62 ปีค่ะ ป้าเคยเป็นแม่ค้าขายของชำเล็กๆในหมู่บ้าน แต่ต้องกู้เงินมาซ่อมร้านหลังน้ำท่วม เลยมีหนี้ติดตัวมาถึงตอนเกษียณ ป้าเคยกลัวหนี้มาก เพราะมีทั้งผ่อนบ้านผ่อนรถ แถมบัตรเครดิตก็มีบ้าง พอวันหนึ่งป้านั่งจดดู ปรากฏว่าหนี้รวมแค่400,000 ไม่เยอะอย่างที่กลัว ป้าบอกว่ารู้แล้วมันโล่งเลยอะรู้สึกเหมือนยกอะไรหนักๆออกไป คนต่อมา ลุงบุญวัย66 ปี ลุงเคยขับรถส่งของให้โรงงาน แต่ต้องกู้เงินมาซื้อรถกระบะคันใหม่ ตอนลูกขอให้ช่วยซื้อของแต่งงาน เลยมีหนี้บ้านกับหนี้ร้านค้าติดมา ลุงนั่งจดกับลูกสาว ดูว่าเหลือเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ สรุปหนี้จริงๆแค่300,000 กว่า ลุงบอกว่าเห็นตัวเลขแล้วไม่น่ากลัวเลยว่า วิธีเริ่มง่ายๆค่ะ ลองหยิบกระดาษมา เขียนว่านี่ฉัน แล้วลิสต์เลยนี่บ้านเท่าไหร่นี่รถเท่าไหร่ ถ้ามีใบแจ้งหนี้เก่าๆ ลองหยิบมาดูด้วยก็ดีนะคะ ไม่ต้องรีบ เขียนไปช้าๆ ดื่มน้ำไปด้วยก็ได้ พอเห็นภาพรวมแล้ว คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักอย่างที่คิดจริงๆ ไปต่อกันที่วิธีที่2เลยค่ะ วิธีที่2 ปรับงบประมาณแบบชิลๆค่ะ คำว่างบประมาณอาจฟังดูจริงจัง แต่จริงๆมันเหมือนการจัดสรรเงินในกระเป๋าให้ลงตัวนะค่ะ ไม่ต้องตึงเกินไป ยังมีเงินซื้อของชอบได้อยู่ ตัวอย่างแรก ป้าสำราญวัย63 ปีค่ะ ป้าเคยเป็นพนักงานโรงแรม แต่ต้องกู้เงินมาช่วยลูกสาวเรียนมหาลัย พอเกษียณเลยมีหนี้บัตรเครดิตติดมา ป้าได้เงินจากลูกช่วยบ้าง บำนาญบ้าง รวมเดือนละ 15,000 ป้ามีหนี้บัตรเครดิต เลยลองแบ่งเงินเป็น3 กองหนึ่งจ่ายหนี้ 5,000 กองหนึ่งใช้กิน 8,000 อีก 2,000 เก็บไว้ ป้าบอกว่าทำแบบนี้แล้วรู้สึกไม่กดดันเลย ต่อมา ลุงประสงค์วัย65 ปี ลุงเคยเป็นช่างซ่อมรถ แต่กู้เงินมาซ่อมบ้านหลังพายุเข้า เลยมีหนี้บัตรเครดิตสะสมอยู่ ลุงเคยใช้เงินไปเรื่อย จนหนี้พุ่งไป200,000 พอมาปรับงบใหม่ ลุงแบ่งเงินใส่ซองหนึ่งจ่ายหนี้ซองหนึ่งกินข้าวซองหนึ่งเที่ยว ตอนนี้ลุงบอกว่า ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยไม่ต้องคิดเยอะ ลองทำดูสิคะ หยิบปฏิทินมาวงวันเงินเข้า แล้วแบ่งเงินแบบชิวๆ อาจจะใช้ซอง หรือจดในสมุดก็ได้ ถ้ามีลูกหลาน ลองชวนเขามานั่งช่วยดูด้วยก็สนุกดีนะคะ ไม่ต้องเครียด ถ้าเหลือเงินนิดหน่อย ซื้อขนมมากินฉลองกันได้เลย ไปวิธีที่3กันค่ะ
วิธีที่3หารายได้เสริมแบบสนุกค่ะเกษียณแล้วไม่ได้แปลว่าต้องหยุดหาเงินนะคะลองหาอะไรที่ทำแล้วเพลินมาช่วยจ่ายหนี้สิไม่ต้องเยอะเดือนละ2-3 พันก็ช่วยได้แล้วตัวอย่างแรกคุณยายจันวัย68 ปีค่ะยายเคยขายข้าวเหนียวหมูปิ้งแต่ต้องกู้เงินมาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าให้หลานพอเกษียณเลยมีหนี้บัตรเครดิตนิดหน่อยยายชอบถักนิตติ้งเลยลองถ่ายรูปผ้าพันคอลงเฟซบุ๊กขายได้ผืนละ200-300ตอนนี้ยายมีเงินจ่ายหนี้แถมยังสนุกที่ได้เห็นคนชอบงานของตัวเองต่อมาลุงสมควรวัย64 ปีลุงเคยเป็นพ่อครัวร้านอาหารแต่กู้เงินมาสร้างห้องเช่าให้ลูกสาวพอเกษียณเลยมีหนี้ก้อนหนึ่งลุงชอบทำอาหารเลยสอนทำกับข้าวง่ายๆในชุมชนเช่นผัดกะเพราน้ำพริกได้ครั้งละ500-1,000ลุงบอกว่าได้ตังค์แถมเพื่อนชมว่าอร่อยสนุกดีลองดูสิคะอะไรที่คุณชอบทำอยู่แล้วลองเอามาแชร์ดูถ้าชอบถ่ายรูปลองขายรูปออนไลน์ถ้าชอบทำอาหารลองทำขายเพื่อนบ้านไม่ต้องรีบค่อยๆลองไปรับรองว่ามีทั้งเงินทั้งความสุขแน่นอนค่ะไปวิธีที่4กันวิธีที่4คุยกับธนาคารอย่างมั่นใจค่ะบางคนกลัวธนาคารโทรมาทีไรใจสั่นทุกทีแต่จริงๆเขาพร้อมช่วยเรานะคะถ้าเราคุยดีๆไม่ต้องเกรงเลยตัวอย่างแรกป้าสายทองวัย66 ปีค่ะป้าเคยเป็นพนักงานโรงงานแต่กู้เงินมาซื้อที่ดินเล็กๆไว้ให้ลูกพอเกษียณเลยมีหนี้บ้านเหลืออยู่ป้ามีหนี้บ้าน300,000ผ่อนเดือนละ10,000รู้สึกหนักพอโทรไปคุยกับธนาคารขอปรับเหลือ7,000ต่อเดือนธนาคารโอเคป้าบอกว่ารู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกเลยค่ะต่อมาลุงชัยวัย63 ปีลุงเคยขับแท็กซี่แต่ต้องกู้เงินมาซ่อมรถและช่วยงานแต่งลูกชายเลยมีหนี้บัตรเครดิตสะสมลุงมีหนี้บัตร3 ใบรวมกันเกือบแสนลุงไปคุยกับธนาคารขอรวมหนี้เป็นก้อนเดียวผ่อนนานขึ้นดอกเบี้ยถูกลงตอนนี้ลุงผ่อนแค่เดือนละ4,000สบายกว่าเดิมเยอะวิธีเริ่มลองหยิบใบแจ้งหนี้มาดูว่าเบอร์ธนาคารอยู่ไหนแล้วโทรไปค่ะบอกเขาว่าฉันอยากจัดการหนี้ให้ลงตัวถ้าไม่กล้าลองซ้อมพูดกับกระจกก่อนก็ได้นะคะรับรองว่าเขาจะช่วยแน่นอนไปวิธีสุดท้ายกันค่ะวิธีสุดท้ายปลดหนี้ด้วยความสุขค่ะการจ่ายหนี้ไม่ต้องเครียดตลอดนะคะลองให้รางวัลตัวเองบ้างเวลาจ่ายหนี้ได้สักก้อนมันช่วยให้เรามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยตัวอย่างแรกลุงบุญช่วยวัย67 ปีค่ะลุงเคยเป็นคนงานก่อสร้างแต่กู้เงินมาซ่อมบ้านหลังน้ำท่วมและช่วยลูกเปิดร้านกาแฟเลยมีหนี้บ้านติดมาลุงจ่ายหนี้บ้านหมดหลังผ่อนมา20 ปีเลยชวนลูกหลานไปกินข้าวนอกบ้านครั้งแรกในรอบ5 ปีลุงบอกว่ามีความสุขจนลืมไปเลยว่าเคยเครียดคนสุดท้ายคุณยายละไมวัย70 ปียายเคยเป็นแม่บ้านแต่กู้เงินมาซื้อตู้เย็นและช่วยหลานเรียนหนังสือพอเกษียณเลยมีหนี้บัตรเครดิตนิดหน่อยยายปลดหนี้บัตรที่เคยเป็นแสนได้สำเร็จเลยซื้อเค้กมากินกับเพื่อนบ้านเฉลิมฉลองกันสนุกเลยยายบอกว่ากินเค้กไปยิ้มไปรู้สึกดีมากลองดูสิคะจ่ายหนี้ไปทีละนิดแล้วให้รางวัลตัวเองบ้างอาจจะกินข้าวกับครอบครัวหรือซื้อของเล็กๆที่ชอบรับรองว่าหนี้หมดไวแถมมีความสุขตลอดทางเลยค่ะเป็นไงบ้างคะทุกคนเราได้คุยกันถึง5 วิธีจัดการหนี้ในวัยเกษียณแบบสบายใจไปแล้วไม่ว่าจะรู้จักหนี้ตัวเองปรับงบแบบชิลๆ
หารายได้เสริมสนุกคุยกับธนาคารอย่างมั่นใจ หรือปลดหนี้ด้วยความสุข นี่มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะถ้าเราค่อยๆจัดการไปทีละขั้น จากเรื่องราวของป้าสมใจ ลุงบุญ ป้าสำราญ ลุงประสงค์ คุณยายจัน ลุงสมควร ป้าสายทอง ลุงชัย ลุงบุญช่วย และคุณยายละไม เราเห็นเลยว่าทุกคนมีหนี้จากชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะช่วยลูก ซ่อมบ้าน หรือซื้อของ แต่ทุกคนก็ผ่านมันมาได้แบบยิ้มได้ ลองเลือกวิธีที่ชอบสักหนึ่งอย่างไปทำดูสิคะ อาจจะเริ่มจากหยิบสมุดมาดูหนี้หรือโทรไปคุยกับธนาคารแบบชิวๆ ถ้ามีลูกหลาน ลองชวนเขามานั่งช่วยดูด้วยก็ได้นะคะ สนุกดีแถมได้ความคิดใหม่ๆ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าคุณจะลองวิธีไหน หรือมีเคล็ดลับอะไรเจ๋งๆ มาแชร์กันได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ